ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง All 10 Pro 6 Zone 9นะครับก็ตามรีเควสครับวันนี้จะมารีวิวเต็มๆของ Royal Enfield Twin 650นะครับตอนนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ 6,000 กิโลแล้วก็มาขอพูดแบบละเอียดเลยแล้วกันหลายคนที่ถามว่ามันดียังไงมันมีข้อเสียยังไงนะครับเรามาดูตัดเรื่องทุกอย่างที่คิดไว้ก็ออกไปให้หมดนะครับเอาว่าเรามาดูว่าไอ้รถเนี่ย2สูบ650 47 ม้าวัดบนไดโน่ประมาณ42นะครับในราคาเนี่ย201,000เนี่ยเริ่มมาเปรียบเทียบก่อนเลยเราไม่ต้องมองรูปทรงนะครับตัวนี้จะใกล้เคียงกับ CB 500F ที่เป็นรถเนกเก็ตนะครับใกล้เคียงกันราคาตัวนั้น201,000ตัวนี้201,000 3,000นะครับราคาห่างกัน 3,000 บาทสมรรถนะเรียกได้ว่าใกล้เคียงวิ่งไล่กันสนุกเลยแหละเราอาจจะตอบสนองช้ากว่าจะขึ้นช้ากว่าตีนปลายจะไม่ถึงเขาแต่ก็อยู่ไล่ๆกันใครถามว่าตีนปลายได้เท่าไหร่เดิมๆเนี่ย180ครับต้องหมอบที่ดีนิดนึงเพราะว่ารถมันจะเป็นเรียกว่าทรงโบราณนะเนาะไม่มีแอโรไดนามิกอะไรเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องแคมเดี่ยวนะครับเครื่องแคมเดี่ยวกับแคมคู่เนี่ยมันก็ต่างกันเยอะอยู่แล้วแหละแคมคู่เขาจะรีดประสิทธิภาพเครื่องยนต์ออกมาได้เยอะกว่าตอบสนองอะไรก็จะดีกว่าของเราก็จะช้ากว่าหน่อยนึงแต่ถามว่าวิ่งไล่กันได้ไหมสบายครับในราคานี้ที่ใกล้เคียงกับตัวนี้คือ CB 500F ตระกูล500ครับแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเทียบกับรถทรงคลาสสิกในราคาใกล้ๆกันมีอะไรบ้างทรงราคาคลาสสิกที่หน้าตาแบบเนี้ยนะแบบท้ายตรงมาเนี่ยเอาไว้แบบอันนี้ผมถอดเบาะนะท้ายแบบลาบๆมาอย่างเงี้ยราคานี้ไม่มีนะครับมีมือสองเลยก็คือพวกTriumph Bonneville ตัว800ตัวม่อนลมครับชมเก่าเนาะซึ่งเอามาเทียบกับตัวนี้ก็สมรรถนะก็ไม่หนีกันมากแต่เราจะเทียบกับรถใหม่หน่อยแล้วกันเราเทียบกับ Street Twin ปี 2018 ก่อน 2018 นะครับตอนที่ยังเป็น55 ม้าอยู่ตัว 2019 เขาได้65 ม้าละเอาเทียบกับตัวเก่า Street Twin ต้องบอกว่าเราสมรรถนะของเราเราได้ 85-90% นะครับของรถ Street Twin ในราคาครึ่งเดียวเพราะเขา400,000ของเรา200,000ก็ถ้าในโหมดรถคลาสสิกหน้าตาอย่างนี้ราคาอย่างนี้ตอนนี้ก็ไม่มีครับก็มีของ GPX ลงไปเลยที่เพิ่งออกมาใหม่นะก็แล้วแต่ชอบแต่ถามว่าตัวนี้วิ่งไล่ที่ผมบอกว่าสมรรถนะไล่ 500F ครับ CB 500ทั้งหลายแหล่ก็วิ่งไล่สตรีททวินก็วิ่งไล่สบายครับคันนี้ก็เหมือนกันวิ่งไล่สบายเลยอาจจะช้ากว่ากันในบางจุดก็อย่างว่าเครื่องเขาตั้ง900 ซีซีนะของเราแค่650คุณได้ 85-90% ของคันนั้นในราคาครึ่งเดียวอันนี้ก็ลองคิดดูนะครับจบเรื่องสมรรถนะช่วงนั้นไปก่อนเรามาดูว่าไอเนี่ยได้อะไรมาบ้างเอาเรื่องสมรรถนะการใช้งานทั่วไปช่วงล่างนะครับอย่างที่เห็นว่าโชคหน้าเป็นเทเลสโคปิกธรรมดาปรับไม่ได้อันนี้ผมถือว่าเป็นจุดค่อนข้างจะเป็นไม่เชิงจุดอ่อนมันไปซื้อไส้ในมาใส่ได้ใครถ้าน้ำหนักเกิน85เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโชคนิ่มไปแล้วถ้าน้ำหนักน้อยกว่า70เนี่ยอาจจะรู้สึกแข็งไปกระด้างไปโชคตัวนี้จะเซตมาอยู่ที่เช็คแฟกดูนะครับจะอยู่ประมาณ70ช่วง70-85นี่กำลังดีใครคิดจะซ้อน2ก็หาไส้โชคมาทำก็ดีครับจะได้ไม่กระแทกจนสุดบ้องเนาะโชคหลังปรับได้อยู่ประมาณ6ระดับ6ระดับเนี่ยนะมีกี่ข้อ1 2 3 4 5 6 6ระดับนะครับ7 4 7ระดับ
โชคหลังใช้ได้ครับโชคหลังไม่เลวถือว่าโอเคเลยแหละเห็นหลายคนไปเปลี่ยนอาจจะเป็นเพราะว่ามันสูงไปครับตัวรถช่วงเบาะผมว่ามันกำลังดีนะไม่สูงมากเบรกที่ให้มากับรถตอนแรกคิดว่าจะไม่ดีนะครับแต่ว่าโอเคเลยใช้ได้เลยฟีลลิ่งของปั๊มกระทุ้งบนกับปั๊มกระทุ้งล่างหลังเนี่ยไม่ค่อยจะผมเรียกว่าไม่ค่อยจะเนียบสักเท่าไหร่แต่เรื่องแรงเบรกอะไรเนี่ยอันนี้หายห่วงบายเบก็คือบายเบมโบนะครับแต่ผ้าเบรกได้ของเบมโบเดี๋ยวผมเห็นบ้างวะผ้าเบรกเนี่ยไม่รู้เห็นชัดไหมอ่ะมันจะมีเนี่ยครับเป็นตาเบมโบอยู่เลยผ้าเบรกเป็นของเบมโบนะครับดูจากสีน่าจะเป็นตัวผสมพวกทองแดงจานเบรกหน้านี่ครับจานเบรกหน้าเป็นจานเบรกเบมโบเป็นแบบ floating disc นะครับคือเป็นดิสลอยข้างหน้า2พอตนะครับข้างหลังจะเป็นพอตเดียวผ้าเบรกเบมโบเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นจานเบรกของไบเบปั๊มก็ของไบเบนะครับปั๊มกระทุ้งของไบเบเหมือนกันซึ่งค่อนข้างใหญ่และเรียฟีลลิ่งยากนิดนึงที่เป็นกระปุกออยล์นี่โชคหลังเป็นของกาเบรียลนะครับหลายคนเลยของอะไรวะของมีเป็นโชคยี่ห้อรถยนต์นะครับกาเบรียลมีแบบซับแทงก็คือทำงานละเอียดกว่าหน่อยเป็นปั๊มบนนะครับปรับระดับไม่ได้นะครับฟีลลิ่งก็ธรรมดาที่ข้อดีของมันก็คือจะได้สายถักย้ำหัวนะครับมาให้หมดเลยหน้าและหลังนะครับหลังก็จะเป็นสายถักเหมือนกันชุด ABS 2 Channel นะครับเข้ามาอยู่ข้างล่างนี่ตัวนี้จะเป็นเครื่องแบบซิงเกิลแคมเดี่ยวซิงเกิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ปนะฮะมีออยล์คูลเลอร์มาให้ไม่มีหม้อน้ำตัดปัญหาเรื่องน้ำขาดน้ำเข้าอะไรไว้เลยไปเลยวันนี้เป็นช่วง throttle body นะครับเป็นช่วงลิ้นเร่งหัวฉีดชุดหัวฉีดอะไรก็อยู่ในนี้เห็นสายแดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมเดินกราวไว้ตรงนี้อันนี้เป็นสายหัวเทียนแต่เป็นแต่งนะครับผมเปลี่ยนสายหัวเทียนใหม่ล้อที่ให้มากับรถเป็น18นิ้วนะครับหน้าหลังผมจำไซส์เป๊ะๆไม่ได้แต่ยางหน้าใส่100/90หลังใส่130/80นะครับเป็น Pirelli Phantom Sport Comp ยางตัวนี้ไม่เลวครับไม่เลวต้องวอร์มให้ร้อนนิดนึงถ้าร้อนแล้วเนี่ยค่อนข้างหนึบเท่าที่เคยใช้นะครับพอๆกับ Pirelli Angel GT เลยถ้าร้อนนะฮะถ้าไม่ร้อนก็เหมือนยางธรรมดาทั่วไปซึ่งก็จะเสียวๆหน่อยดอกอาจจะไม่ค่อยสวยครับก็เป็นดอกทรงแบบหน้าตาเหมือนจะโบราณนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดร้อนแล้วเนี่ยผมไว้ใจได้ครับไว้ใจได้ผมวิ่งไปไหนมาไหนตอนไหนตอนนักก็ไว้ใจยางมาตลอดมันโอเคครับเท่านี้ครับน้ำหนักรถเนี่ย202 กิโลกรัมเติมน้ำมันเต็มถังก็บวกไปอีก10 กิโลนะครับค่อนข้างหนักประมาณ210 กว่าแต่ก็น้ำหนักก็พอๆไทอัมครับที่หนักนี่ไม่ใช่อะไรนะครับท่อเนี่ยข้างละ5 กิโลคือถ้าใครเปลี่ยนท่อเบาลงเนี่ยก็หายไปเปลี่ยนท่อสมมติเปลี่ยนท่อคู่แบบเบาหน่อยอาจจะคู่แล้วประมาณ4 โลก็นั้นนะครับหายไปแล้ว6 โลก็ซื้อรถคันนี้ก็คุ้มค่าเหล็กนะครับได้เหล็กเต็มเลยประมาณนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่าคุณจะได้ 85-90% ของ Street Twin ปี 2017 เนาะสมรรถนะไล่เลี่ยแบบนั้นทรงหน้าตาก็ได้เอาไปคัสตอมต่อง่ายเนี่ยบางคนก็ไปตัดท้ายทิ้งทำอะไรมันเป็นรถที่หั่นง่ายยำง่ายครับผมไม่พูดถึงข้อดีต่อละเพราะว่าหลายคนเขารีเควสข้อเสียมามากกว่าถามว่าใช้มาเนี่ย
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเอาที่คนอื่นเจอด้วยแล้วกัน ที่เจอเลยนะครับ อันนี้ผมไม่เจออย่างแรกเลยดูเราจากข้างบนไล่มาข้างล่างนะอย่างแรกเลยคือเกรดเพี้ยนเกรดน้ำมันซึ่งมันเป็นหลายยี่ห้อมันคงเป็นลูกรอยโง่แบบใช้กับรถที่มันไม่แบบที่มันไม่ค่อยเนี้ยบอะครับว่างั้นเถอะลูกรอยโง่ๆมาใช้กับคันนี้มันก็แค่วัดได้ว่ามีน้ำมันประมาณเท่าไหร่แต่ไม่เป๊ะซึ่งตัวนี้ผมไม่สนใจเลยเพราะว่ารถคันละ700,000 800,000บางคันก็ไม่ให้เกรดน้ำมันมาให้แค่ไฟเตือนซึ่งคันนี้คัน200,000เสือกให้ต่อให้ไม่แม่นแต่มันก็ให้ผมตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปผมคิดว่ามันไม่น่าไม่ใช่ใจความสลักสำคัญอะไรปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือน้ำเข้าเรือนใหม่นะครับคือรถมันเดิมทีมันไม่มีชิวหน้านะครับมันจะเปิดไว้หมดเลยปัญหาของคันนี้ก็คือเรื่องสายไฟครับหลักๆคือเรื่องสายไฟทั้งหลายแหละสายไฟโค้ต่อสวิตช์อะไรทั้งหลายมันไม่ได้งานไม่ได้เนียบไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเวลาคุณล้างรถหรือเวลาลุยฝนเนี่ยควรจะเป่ารถอะไรให้แห้งหลายคนล้างรถมันก็เอาปืนฉีดน้ำฉีดเข้าปึ๊บเข้าฉีดใส่เครื่องฉีดใส่อะไรซึ่งรถ BM คันเป็นล้านกว่าเขายังไม่เล็งฉีดใส่ช่วง throttle body อะไรนี่นะก็คือมันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงคือน้ำมันจะเข้าครับนะหลายคนที่น้ำเข้าอะไรไปศูนย์แต่มันยังดีครับศูนย์เขารับประกันดีก็คือน้ำเข้าใหม่ก็ไปเคลมเสียสบายอะไรอีกมีสวิตช์กุญแจจับไม่แน่นช่วงทองเหลืองคือมันรถมันราคาถูกเนาะผมไม่แน่ใจว่าแร่ทองแดงทองเหลืองของอินเดียเนี่ยมันยังไงนะครับมันขึ้นขี้เกลือกันเหลือเกินช่วงสวิตช์กุญแจอะไรเนี่ยบางคนปิดเข้าไปขั้วจับไม่ติดนะครับหรือว่าบางหรือเนี่ยในเนี้ยผมตอนที่ผมเปลี่ยนแฮนด์เนี่ยผมลื้อออกมาดูโอ้โหทองแดงแบบมินิเดียวอะแล้วดูงองแงงมากด้วยก็คือพยายามรักษาความสะอาดหรือว่าถ้าถอดออกมาเนี่ยก็พ่นน้ำยาซะหน่อยนึงคือทองแดงของคันนี้เนี่ยหน่อมแนมมากครับสวิตช์อะไรเนี่ยระวังให้ดีแต่มันไม่มีอะไรถ้าเกิดดูแลดีแบบเช็คคอยกำจัดความชื้นอะไรหมดก็ไม่มีปัญหายังมาต่อเรื่องสายไฟต่อรถคันนี้เดินสายไฟแบบโบราณครับจะลกลุงลังอะไรมากแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันทำระเกะระกะในรถเพราะว่าหนึ่งก็คือมันไม่ได้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์อะไรเลยเนาะมันคือระบบดั้งเดิมเลยที่เป็นสายไฟเดินต่อเข้ารีเลย์กระจายออกนู่นออกนี่ทั้งคันเพราะฉะนั้นจุดต่อและสายไฟมันจะเยอะมากแต่ถ้าคุณมีแผ่นชาร์จเนี่ยคุณจะทำอะไรกับมันก็ได้แต่ถึงต่อให้มีไม่มีแผ่นชาร์จคุณก็ต้องรักษาความสะอาดของชุดสายไฟเดี๋ยวผมชี้เนี่ยครับอย่างเงี้ยพันได้แค่เทปดำนะก็เวลาล้างเวลาอะไรก็อย่ามาฉีดอัดตรงนี้ตุ้มเล็งขึ้นเนี่ยปลั๊กเนี่ยอัดเข้าไปเต็มคือโดนไปบ่อยๆมันก็รวนได้นะครับต่อให้รถคันเป็นล้านโดนฉีดอัดเข้าไปหรือว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นผมบอกเลยเนี่ยเวลาล้างรถคันนี้ควรจะระวังครับอย่างเงี้ยอย่างช่วงสล็อตไฟหน้าเนี่ยคุณจะเห็นว่าหลังไฟหน้าจะมีรูเข้าไปอยู่ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีพวงสายไฟของไฟหน้าของอะไรมาซ่อนไว้ในนี้แล้วถ้าคุณฉีดน้ำอัดเข้าไปจากข้างล่างเข้าไปข้างหลังนะครับโอ้โหน้ำเข้าไปข้างในเละนะครับเละล้างรถระวังหน่อยนึงจริงๆแต่ช่วงเวลาขี่ไปเนี่ยมีความร้อนอะไรข้างในส่วนใหญ่น้ำมันไม่เข้าไปง่ายๆหรอกนะยังครับยังไม่หมดปัญหาเรื่องสายไฟอันนี้ผมเปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งก็คือของเดิมเนี่ยขั้วหัวเทียนเนี่ยมันหลวมมากขยับนิดเดียวมันก็หลุดแล้วกึกมันไม่แน่นบางคันวิ่งไปโดนหรือว่าไปแบบไปโดนใครแกล้งดึงหรือใครไปขยับเล่นเนี่ยครับมันหลวมแล้วบางทีวิ่งไปแล้วตึ๊กมันหลุดนี่มันเหมือนสูบมันติดดับไปเลยนะครับบางคันก็ดับไปเลยเงี้ยคือหลายคนไม่รู้ปัญหาอาจจะมาจากนี้ครับชุดคอยกับหัวเทียนสายหัวเทียนเดิมของเขาเนี่ยที่ผมลื้อเปลี่ยนออกมานะครับมีลวดทองแดงข้างในอยู่ประมาณ6 หรือ 8 เส้น
ซึ่งมันทุเรศมากกับรถเครื่องใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไปเอาสายมือสองมาใส่ถ้าผมจะแนะนำให้รถคันนี้เปลี่ยนอะไรนะครับเจ้าของรถเปลี่ยนอะไรควรต้องเปลี่ยนสายหัวเทียนก่อนเลยเพราะมันทุเรศทุลังจริงๆเปลี่ยนสายกับขั้วนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแบบสายเงินนะครับ30 เส้นดีกว่าของเดิมที่เป็นวิญญาณทองแดงนะครับคอยไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละคันยังไงแต่พยายามลิ้นเนี่ยอย่าล้างรถอย่าเอาน้ำอัดเข้าไปตรงนี้นะครับมันเป็นคอยอะนะพวกไทอัมเขาล้างเขาก็ไม่ได้ฉีดเข้าไปอย่างนี้นะครับมันพังนะครับรถยี่ห้อไหนก็ช่างฉีดอัดเข้าไปชุดสายไฟวันดีคืนดีมันก็ได้เรื่องหมดนะครับเรื่องสายไฟยังไม่หมดยังมีอีกสายไฟที่ลามมาข้างหลังนะครับชุดฟิวชุดอะไรฉีดน้ำก็อย่าแบบเนี่ยครับตรงนี้จริงๆมันไม่มีอะไรปิดไว้มันเป็นร่องเข้าไปได้ฉีดน้ำก็อย่าเล็งฉีดเข้ามาในนี้มันจะเข้ามาโดนชุดฟิวนะครับกล่องฟิวอยู่นี่นะฝั่งนู้นก็จะมีรีเลย์นะครับกล่องอยู่นี่นะครับเนี่ยดูสายไฟอะไรสิมันไม่ได้เก็บเรียบร้อยขนาดนั้นที่สำคัญอีกอย่างคันนี้ต้องเช็คก็คือขั้วแบตนะครับคือขี้เกลือหรือบางคนแจ็คพอตแตกเนี่ยได้แบตเก่าอันนี้ขอด่าEnfieldนิดนึงคืออินเดียนะครับมันเอาแบตที่ไม่มีวันมาให้เราเว้ยเราไม่รู้เว้ยว่าแบตเนี่ยมันผลิตเมื่อไหร่มันชาร์จไปตั้งแต่ชาติไหนแล้วมันมาประกอบรถที่เจอก็คือแบตหมดนะครับมีไปหลายรายแล้วเหมือนกันแบตหมดแบบเฮ้ยรถใหม่ไม่แบตหมดวะคือมึงได้แบตเก่านะครับอินเดียก็เจอเราก็เจอก็มาตรฐานทั่วถึงนะครับแบตห่วยก็ห่วยกันหมดเลยก็ถ้าใครหมดก็เปลี่ยนซะเปลี่ยนฟรีที่ศูนย์เคลมเข้าไปปัญหาสายไฟเอาเท่านี้ก่อนดีกว่าผมว่าเรื่องขั้วเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมอธิบายไปนี่หลายคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่าคือทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่การดูแลรักษารถด้วยเนาะเราต้องระวังไม่ให้ขี้เกลือขึ้นนะครับใครมีสเปรย์ไล่สนิมไล่ความชื้นก็ฉีดพ่นไปซะไม่ต้องไปกลัวอัดไปเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่เรียกว่าเป็นปัญหาดีกว่าเรียกว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับอันนี้ใหม่ๆตัวนี้ตัวตั้งคัดของผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแรกที่จะเป็นตัวตั้งคัดแบบดั้งเดิมโบราณนะครับแล้วก็จะมีตัวหนีบมาไม่ใช่ตัวหนีบตัวยันไม่ให้มันหมุนเวลาเราขี่นะครับคือบางคนเนี่ยไปหมุนเล่นหรือว่าขี่ไปมันหลวมวิธีแก้ง่ายครับปลดน็อตนี่ออกดึงออกมาง้างให้มันแน่นๆแล้วก็เอาใส่คืนให้มันดันเข้าไปถ้าเป็นรุ่นใหม่หน่อยเขาจะเป็นแบบรถปกติครับที่แยกเป็น2ชิ้นก็ล็อกแน่นๆซะจะได้ไม่เจอปัญหารถแบบเปลี่ยนเกียร์คัดไม่จากอะไรนะครับหลายคนก็บอกว่าเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ไม่สุดคัดไม่เรื่องของเรื่องคัดไม่จากนะครับเช็คสายให้ดีๆจุดอะไรดีล่ะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วนะหลายคนบอกว่าช่วงล่างอะไรใช้ไม่ได้ซึ่งความจริงเนี่ยคือไม่ได้เซตติ้งโชคนะเรื่องเซตติ้งโชคอะไรเดี๋ยวผมเคยพูดไปในห้องEnfieldแต่เดี๋ยวผมลงไว้ในคอมมูนิตี้ใน YouTube นี้ดีกว่าวิธีเซตอัพโชคนะครับคือถ้าเซตถูกเนี่ยมันแทบไม่มีปัญหาเลยลมยางเลยก็เช็คครับยางมียางในจะพูดอะไรก็ไม่ได้อะบทจะรั่วมันก็รั่วนะครับอีกจุดที่ผมว่าหลายคนจะเจอก็คือจะเจอเรื่องเกียร์ว่างแบบฝรั่งเขาเรียก false natural ครับแต่ถ้าเราก็ไปเจอเกียร์ว่างไปเรื่อยอะคือผมมองว่าเกียร์ Enfield ตัวนี้เป็นเกียร์6 สปีดครั้งแรกเนาะแล้วเขาอาจจะทำเขี้ยวจับเกียร์ห่างกันไปหน่อยเวลาเปลี่ยนต้องไปให้สุดครับคือบางทีบางคนเปลี่ยนแบบสกิดเบาๆเนี่ยมันจากสมมติจาก4ไป5มันสกิดไปติ๊กนิดเดียวมันยังไม่ทันจับแล้วมันไปเข้าสู่ช่องว่างนะครับมันจะกลายเป็นเกียร์ว่างไป
แล้วนอกจากเรื่องเกียร์แล้วเนี่ยก็ผมก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องอะไรแล้วล่ะเพราะความจริงเนี่ยรถคันนี้มันถามว่าดีไหมผมค่อนข้างถือว่าเยี่ยมเลยนะครับในราคาเท่านี้มีจุดให้ติอีกจุดเดียวอันนี้ผมขอติให้หน่อยขาตั้งแม่งสั้นว่ะ เวลาจอดมันเอียงมากเลยนะครับคือมันมุมมันตั้งมากเลยอะเหมือนอยากให้เราเปลี่ยนล้อไปล้อ17อะแล้วนี่แหละแต่รุ่น Interceptor มีขาตั้งคู่นะครับก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้มันหนักกว่า GT นะแต่พอมีขาตั้งคู่เนี่ยก็สบายสวิตช์รถง่ายนะครับมีอีกจุดหนึ่งเว้ยจุดนี้ต้องพูดหน่อยเห็นหลายคนบ่นกันจังเลยก็ใส่เบาะคืนแล้วนะครับเรื่ององศาของพักเท้านะครับคือบางคนก็บอกโอ้ยเนี่ยเวลาขี่แล้วเวลาจอดเนี่ยเข็นรถถอยรถเนี่ยมันเกะกะจังเลยมันติดน่องคือมันบางอย่างเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับรถนะครับคือเราก็ไม่ต้องถอยรถแบบแนวนี้ไหมเราก็ถอยรถเราก็นั่งชิดเบาะแล้วแบบสมมุติจะถอยรถเราก็นั่งชิดเบาะแล้วก็ไถขาเราไม่ต้องมานั่งหลังเบาะแล้วไถขาไปเนี่ยเพราะขามันจะติดบางคนบอกมันติดนะครับคือถ้าคุณถอยรถปกติเนี่ยมันเด้งๆขึ้นมามันทำใจให้ชินไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมันเป็นเออร์โกนอมิกของรถนะครับเราก็ปรับตัวให้เข้ากับรถไปซะมันไม่ใช่ปัญหาโลกแตกครับพักเท้าแบบเนี้ยผมว่าน่าจะครบแล้วนะมีอะไรอีกอะ85-90% ของ Speed Twin 2017 ในราคาครึ่งเดียวนะครับผมบอกเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกคันนี้ไม่เลือก Bonneville หรือ Speed Twin นะครับตอนแรกที่ออกมาคือผมเนี่ยมีโอกาสจะได้ซื้อไทอัมหลายครั้งละมีคนถามให้ซื้อรถเดโมBonneville มดลมนะครับซึ่งผมได้ลองขี่ตอนนั้นBonnevilleมดลมตัวนั้นเป็นปี 2013 มั้งผมไม่เอามันรู้สึกรถมันหนักนะครับหนักที่ในที่ว่านี่ก็คือรถเขาเตี้ยกว่าตัวนี้แน่นอนแต่ว่ารู้สึกหนักตรงที่ว่าการรวมศูนย์น้ำหนักเขาอยู่ข้างบนตัวนี้ต้องบอกว่าออกแบบมาค่อนข้างฉลาดนะครับคือเขาทำทุกอย่างให้ลงมาต่ำมากแต่ก็ยังเผื่อช่วงล่างของคันนี้ช่วงกาวเคียร์แลนด์เนี่ยสูงเท่า CB 500X นะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงกล้าไปลุยทางวิบากในคลิปก่อนเนาะเครื่องอยู่ค่อนข้างต่ำแล้วพยายามจะจัดทุกอย่างลงมาให้มันต่ำลงจุดศูนย์ห่วงจะได้ต่ำแล้วคุมรถพลิกไปพลิกมาง่ายนั่นคือสิ่งที่ไทอัมสตรีททวินBonnevilleทำไม่ได้เลยนะครับมันเป็นรถที่ต้องใช้แรงเยอะในการเลี้ยวต้องเคาน์เตอร์คือรถมันมีความนิ่งในทางตรงสูงครับแต่ว่าการเลี้ยวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันช้าไม่ถูกใจเท่าไหร่แต่คันนี้เลี้ยวถูกใจมากเหตุผลหลักๆเลยไม่ใช่อะไรครับนี่ครับองศาคอหน้าเฟรมตัวเนี้ยองศาคอหน้าเนี่ยคอเนี่ยมุมเหล็กมุมเนี้ยครับตั้งฉากกับพื้นแล้ววัดเหล็ก24 องศาเนี่ยคือมุมของ S1000 ปี 2013 ถึง 2012 ถึง 2014 มั้ง24 องศาคือแม่งเป็นคอรถสปอร์ตคือเป็นองศาคอรถสปอร์ตแต่ไม่อยู่ในรถทรงคลาสสิกอยู่ในรถทรงสแตนดาร์ดมอเตอร์ไซค์ในขณะที่รถทัวริงรถสแตนดาร์ดมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่25 ถึง 26อย่างคาวาเนี่ยจะอยู่ 26.5 26ประมาณ26บ้าง 26.5 บ้าง Honda ก็ประมาณ26-25นะครับก็เป็นเหตุผลที่ตัวนี้จะหน้าไวค่อนข้างหน้าไวนะครับขี่อาจจะต้องระวังเรื่องแฮนด์ช็อคอะไรบ้างแต่หน้าไวก็แลกมากับการเลี้ยวไวมาขับรถไวมากคือพลิกรถนี่แบบพึบพับเลย
คือนี่คือเหตุผลหลักที่ผมเลือกคันนี้ไม่เลือกบอนเนวิลนะครับบอนเนวิลเนี่ยตัวเก่าผมรายละเอียดผมจำไม่ได้ว่ากี่องศาแน่แต่สตรีททวินเนี่ย 26.5 องศาซึ่งเป็นองศาคอไปทางออกไปทางทัวริง26ขึ้นมาเนี่ยเป็นทัวริงเป็นแนวแบบทัวริงจ๋าแล้วล่ะ27ขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะเป็นแบบโอ้ยเขาเรียกว่ายังไงอะจะไปคุยเซอร์อยู่แล้วอะครับ28ขึ้นไปนี่คุยเซอร์เลยอย่างฮาร์เลย์นี่จะ30เลยนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ผมเลือกมันหลักๆเลยไม่ใช่อะไรครับองศาคอครับมันเป็นรถที่เลี้ยวไวถ้าเทียบกับอันนี้นะแต่ก็โดนจำกัดด้วยน้ำหนักคดด้วยอะไรแต่ถ้าเทียบกับไทอัมก็ยังตอบสนองไวกว่าอยู่ดีแต่จะเทียบกับไทอัมตัวแบบตัวใหม่ๆอย่างสปีดทวินนะครับสปีดทวิน1,200หรือว่าทักสตัน1,200นั้นไม่ได้นะครับไอ้พวกนั้นโหดนะครับไอ้พวกนั้นคอ22องศานะครับ22นี่คือแบบลงมาอีกอะคือชันดิฟเลยอะคือแน่แบบไวสุดๆนะครับพวกนั้นแต่ว่าเขาก็มีแบบเหมือนสเตียริ่งดัมเปอร์อะไรให้ใส่กันนั่นแหละแต่ของเราก็เดี๋ยวต้องไปหาดัดแปลงกันเอาเองแพ็กเกจแบบนี้ราคาเท่านี้สมรรถนะที่ได้แบบนี้ผมว่าคุ้มครับแต่เจ้าของเนี่ยต้องใส่ใจรถนิดนึงเรื่องสายไฟอะไรก็อย่าทะลึ่งฉีดล้างไปเรื่อยเอาให้คนอื่นล้างรถเองบ้างครับแล้วก็ระวังเช็คดูให้ดีล้างเสร็จก็เป่าให้เรียบร้อยเป่าเสร็จก็อาจจะต้องฉีดพ่นน้ำยากันสนิมแล้วก็พกเหล็กพวกนี้ครับคือมันต้องการดูแลเอาใจใส่นะมันต้องขัดนะคือเจ้าของรถต้องดูแลรถด้วยนะไม่ใช่เอาไปสักแต่ใช้นะครับไม่ได้นะเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากผมไม่รู้จะมาอะไรมาละทิฏฐิหลักๆก็เรื่องสายไฟเนาะที่เหลือมันปรับแก้กันได้หมดครับผมก็หวังว่าจะช่วยไขข้อข้องใจของพี่น้องไปได้นะที่ถามมาก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ